เมธกาเศรษฐีผู้มีเงินทองไหลออกจากปากแพะสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีเศรษฐีคนนี้เป็นหลานของกดุมพีชื่อวโรชาได้ชื่อว่าวโรชาเพราะมีชื่อพ้องกันกับลุงครั้งนั้นลุงของเขาต้องการจะสร้างพระคันธกุฏีถวายพระพุทธเจ้าเขารู้แล้วกล่าวขอร่วมสร้างด้วยแต่ถูกลุงห้ามด้วยคำว่าเราจะสร้างคนเดียวเท่านั้นเราจะไม่ให้ผู้อื่นร่วมสร้างด้วยเมื่อลุงเริ่มสร้างพระคันธกุฏีคือกุฏิที่มีกลิ่นหอมเขาจึงคิดจะสร้างศาลาลายแล้วให้คนนำใบไม้ออกมาจากป่าให้ทำเสาบุด้วยทองคำต้นหนึ่งบุด้วยเงินต้นหนึ่งบุด้วยแก้วมณีต้นหนึ่งให้ทำคือบานประตูบานหน้าต่างกลอนด้วยเครื่องมุงบังที่บุด้วยทองคำเป็นต้นศาลาลายทั้งหลายสำเร็จด้วยรัตนะ7ประการตั้งอยู่ตรงหน้าพระคันธกุฏีข้างบนมีศาลามีจอมยอด3 ยอดสำเร็จด้วยทองคำสุกเป็นแท่งแก้วผลึกและแก้วปลาพาดจากนั้นให้สร้างมณฑปประดับด้วยแก้วอยู่ท่ามกลางศาลาลายนั้นภายในมณฑปให้ตั้งธรรมาสน์ไว้เท้าของธรรมาสน์ทำด้วยทองคำสีสุกเป็นแท่งแม่แค่สีอันก็เช่นกันให้ทำแพะทองคำ4 ตัวตั้งไว้ใกล้เท้าธรรมาสน์แพะทองคำ2 ตัวตั้งไว้ใกล้ตังแพะทองคำ6 ตัวตั้งไว้ในบริเวณมณฑปให้ถักเชือกด้วยได้ถักเชือกด้วยทองคำถักเชือกด้วยแก้วมุกดาปูบนธรรมาสน์พนักพิงของธรรมาสน์ทำด้วยไม้จันทร์เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์6,800,000 รูปมาถวายทานตลอด4 เดือนแล้วถวายจีวรในวันสุดท้ายสิ้นชีพแล้ววนเวียนไปในเทวโลกและมนุษย์โลกสมัยหนึ่งเกิดในสกุลเศรษฐีที่มีทรัพย์มากในกรุงพาราณสีต่อมาได้ชื่อว่าพาราณสีเศรษฐีวันหนึ่งเขาเข้าไปเฝ้าพระราชาทำให้ได้พบกับปุโรหิตสนทนากันแล้วทราบว่าอีก3 ปีจะเกิดชาตากภัยภัยคือความอดอยากจากหิวโหยเศรษฐีถึงเรือนแล้วจึงเร่งให้ทำกสิกรรมเตรียมรับมือกับภัยล่วงหน้าทั้งรับซื้อข้าวเปลือกไว้ในฉาง 1,250 ฉางจนฉางไม่พอต้องนำข้าวเปลือกใส่ตุ่มขุดหลุมฝังข้าวเปลือกที่เหลือก็ผสมกับดินฉาบทาฝาเรือนไว้จนภัยคือความอดอยากมาถึงก็บริโภคข้าวเปลือกที่ทำการซื้อตุนไว้แล้วจนข้าวหมดก็เรียกประชุมบริวารในเรือนให้ทุกคนหลบไปที่ภูเขารอเวลาจนกว่าฟ้าฝนจะกลับมาอุดมสมบูรณ์ถ้าต้องการจะกลับมาหาเราก็มาไม่ประสงค์ก็ไม่ต้องมาคนเหล่านั้นก็ได้หลบหนีความร้อนแรงไปที่ภูเขามีทาสรับใช้คนหนึ่งชื่อปุณณะอยู่รับใช้เศรษฐีและภรรยาบุตรชายบุตรสะใภ้รวมเหลืออยู่ในเรือน5 คนเมื่อข้าวหมดก็พังฝาเรือนเลือกข้าวเปลือกออกจากดินที่ฉาบไว้เป็นอยู่จนเหลือเพียงข้าวสารทนานเดียวอันภรรยาฝังไว้พ
เพราะกลัวโจรปล้นภรรยากล่าวว่าจะทำอย่างไรถ้าเราต้มข้าวต้มก็จะเพียงพอกินแค่2 มื้อถ้าหุงข้าวสวยก็จะพอกินมื้อเดียวเศรษฐีจึงตัดสินใจว่าเราไม่มีอย่างอื่นกินแล้วเรากินข้าวสวยแล้วก็จะตายเธอหุงข้าวสวยเถอะภรรยาหุงข้าวสวยแล้วแบ่งออกเป็น5 ส่วนตักเตรียมให้เศรษฐีส่วนหนึ่งขณะนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งออกจากผลสมาบัติลงมาจากภูเขาคันธมาศท่านตรวจดูผู้ควรใส่อาหารบิณฑบาตด้วยทิพยจักษุก็พบครอบครัวของพาราณสีเศรษฐีหุงข้าวสุกแล้วพวกเขามีศรัทธาเพื่อสงเคราะห์พวกเขาจึงถือบาตรมาแสดงตัวให้ปรากฏที่ประตูเรือนครั้นเศรษฐีเห็นแล้วก็เกิดความดีใจเลื่อมใสแล้วคิดว่าเราประสบชาตากภัยเห็นปานนี้เพราะเราไม่ได้ให้ทานไว้ในการก่อนข้าวสุกเหล่านี้กินแล้วรักษาเราไว้ได้วันเดียวแต่หากเราถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เราหลายโกฏกับทีเดียวแล้วออกไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์นิมนต์ให้เข้าไปในเรือนให้นั่งบนอาสนะแล้วล้างเท้าให้ท่านตักข้าวลงในบาตรเหลือข้าวครึ่งหนึ่งเพราะท่านเอามือปิดบาตรไว้เศรษฐีจึงกล่าวว่าขอแต่ท่านผู้เจริญนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้าวสุกที่หุงไว้เพื่อคน5 คนด้วยข้าวสารทนานหนึ่งกระผมไม่อาจจะแบ่งข้าวนี้ให้เป็น2 ส่วนขอท่านจงอย่ากระทำการสงเคราะห์แก่ผมแต่ในโลกนี้เลยกระผมต้องการจะถวายไม่ให้มีส่วนเหลือแล้วถวายไปทั้งหมดตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอกระผมอย่าได้ประสบชาตกภัยเช่นนี้เลยในที่ที่กระผมเกิดกระผมพึงสามารถให้อาหารแก่คนทั่วไปได้ทั่วชมพูทวีปขอกระผมไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีพด้วยมือของตนเองในขณะที่กระผมใช้ให้คนชำระฉาง 1,250 ฉางแล้วกระผมนั่งอยู่ที่ประตูฉางเหล่านั้นแล้วแลดูข้างบนเท่านั้นขอทานแห่งข้าวสาลีแดงจงตกลงมาทำฉางให้เต็มด้วยข้าวขอผู้นี้แหละจงเป็นภรรยาเป็นบุตรเป็นสะใภ้และทาสรับใช้ของข้าพเจ้าในทุกที่ที่กระผมเกิดฝ่ายภรรยาของเศรษฐีคิดว่าสามีให้ข้าวสุกไปแล้วคงถูกความหิวเบียดเบียนเราก็ไม่อาจบริโภคข้าวแต่คนเดียวได้จึงถวายส่วนของตนแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญนับแต่วันนี้ขอดิฉันไม่พึงพบชาตกภัยเช่นนี้ในสถานที่ที่ดิฉันเกิดแล้วเมื่อดิฉันวางถาดอาหารไว้ข้างหน้าแล้วให้อาหารนั้นแก่ชาวชมพูทวีปตราบเท่าที่ดิฉันยังไม่ลุกขึ้นเพียงใดอาหารที่ดิฉันตักแล้วนั้นจงบริบูรณ์อยู่อย่างเดิมเพียงนั้นขอผู้นี้แหละจงเป็นสามีบุตรชายของเศรษฐีถวายข้าวส่วนของตนแล้วตั้งความปรารถนาว่านับแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่พึงประสบชาตกภัยเช่นนี้เมื่อข้าพเจ้า
ถือเอาถุงกหาปณะ1,000ให้กหาปณะนั้นแก่ชาวชมพูทวีปอยู่ขอถุงกหาปณะจงเต็มอยู่อย่างเดิมท่านทั้งสองนี้แหละจงเป็นมารดาบิดาลูกสะใภ้ถวายข้าวส่วนของตนแล้วตั้งความปรารถนาว่านับแต่นี้ไปดิฉันไม่พึงพบชาตกภัยเช่นนี้เมื่อดิฉันตั้งกระบุงข้าวเปลือกกระบุงหนึ่งไว้ข้างหน้าให้ข้าวเปลือกแก่ชาวชมพูทวีปอยู่ขอข้าวเปลือกเหล่านั้นจงอย่าหมดสิ้นไปขอท่านทั้งสองนี้แหละจงเป็นพ่อแม่สามีนายปุณณะผู้เป็นทาสรับใช้ถวายข้าวส่วนของตนแล้วตั้งความปรารถนาว่านับแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่พึงพบเห็นชาตภัยเช่นนี้ขอคนเหล่านี้ทั้งหมดจงเป็นนายและเมื่อข้าพเจ้าไถนาอยู่100-700ประมาณเท่าเรือโกนคือข้างซ้าย300ข้างขวา300ตรงกลาง100จงเป็นไปท่านว่าหากวันนั้นนายปุณณะจะปรารถนาตำแหน่งเสนาบดีก็สามารถจะได้ในวันนั้นเลยทีเดียวแต่ด้วยความรักในนายทั้งหลายเขาจึงตั้งความปรารถนาเช่นนั้นในที่สุดแห่งถ้อยคำของคนทั้งหมดพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าขอเป็นอย่างนั้นเถิดอนุโมทนาทานแล้วกระทำให้คนทั้งหมดเห็นการกลับไปที่ภูเขาของท่านและเห็นการแบ่งข้าวสุกให้แก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าอีก500 องค์ชนเหล่านั้นเกิดความปลื้มใจเลยเวลาเที่ยงไปแล้วภรรยาเศรษฐีล้างหม้อข้าวแล้วตั้งปิดไว้เศรษฐีถูกความหิวบีบคั้นจนหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาในเวลาเย็นร้องถามภรรยาว่าข้าวก้นหม้อมีไหมภรรยาคิดจะตอบว่าไม่มีแต่ก็ไม่ตอบคิดว่าจะเปิดดูก่อนแล้วจึงบอกลุกไปเปิดหม้อข้าวดูก็เห็นหม้อข้าวเต็มด้วยข้าวสุกมีสีเหมือนดอกมะลิตูมภรรยาเห็นแล้วเกิดความปลื้มปิติกล่าวบอกกับเศรษฐีด้วยความดีใจว่าจงลุกขึ้นเถิดนายดิฉันล้างหม้อข้าวปิดไว้แต่หม้อข้าวนั้นบัดนี้เต็มด้วยข้าวสุกควรแล้วที่กระทำบุญทั้งหลายทานก็ควรจะให้ขอท่านจงลุกขึ้นบริโภคเถิดทั้งหมดร่วมกันบริโภคข้าวซึ่งตักออกจากหม้อข้าวเพียงทัพพีเดียวก็เพียงพอสำหรับ5 คนในวันนั้นช้างที่เคยว่างเปล่าก็เต็มด้วยข้าวเปลือกเป็นต้นภรรยาของเศรษฐีประกาศให้ชาวเมืองไปรับพัดได้ตามต้องการมนุษย์ทั้งหลายล่อชีวิตแล้วด้วยอาหารจากเรือนของเศรษฐีสมัยพระพุทธเจ้าของพวกเราเศรษฐีเกิดในตระกูลเศรษฐีในพัทยานครแม้ภรรยาของเขาก็เกิดในตระกูลที่มีทรัพย์มากเมื่อเจริญวัยแล้วได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันต่อมาก็ให้กำเนิดบุตรและได้บุตรสะใภ้นายปุณณะผู้เป็นอดีตทาสก็ได้มาเป็นทาสในเรือนเศรษฐีเป็นคนมีบุญมากคือมีแพะทองคำประมาณตัวเท่าช้างม้าและโคผุดขึ้นจากแผ่นดินในประมาณ8 กีสะในปากแพะทองคำจะมีได้5 สีอยู่ยามต้องการสิ่งใดเช่นเภสัช
และอาหารเป็นต้นก็จะดึงกลุ่มได้ออกจากปากแพะทองคำก็จะมีสิ่งที่ต้องการไหลออกมาจากปากแพะเงินและทองไหลออกจากปากแพะเพียงตัวเดียวก็เพียงพอเลี้ยงคนทั้งชมพูทวีปนับจากนั้นเศรษฐีก็ได้ชื่อว่าเมทกะซึ่งแปลว่าเศรษฐีแพะวันหนึ่งท่านเศรษฐีต้องการจะทดลองบุญของตนจึงให้คนทำฉาง 1,250 ฉางให้สะอาดและว่างเปล่าอาบน้ำสระผมแล้วนั่งที่ประตูฉางแงนดูเบื้องบนฉางทั้งหมดนั้นก็เต็มไปด้วยข้าวสาลีแดงเศรษฐีต้องการทดลองบุญของภรรยาบุตรและสะใภ้และทาสปุณณะภรรยาของเศรษฐีแต่งกายประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงขณะที่ผู้คนกำลังมองดูอยู่นั้นนางใช้ให้คนตวงข้าวสารมาให้หุงข้าวสารเป็นข้าวสวยแล้วนั่งบนอาสนะที่ซุ้มประตูนางถือทัพพีทองคำเป่าร้องว่าผู้ใดต้องการอาหารก็จงมาแล้วตักอาหารให้คนที่ต้องการจนเต็มทุกคนจนหมดวันอาหารนั้นก็ยุบไปเพียงที่ตักตวงด้วยทัพพีเท่านั้นภรรยาของเศรษฐีมีลักษณะพิเศษคือที่ฝ่ามือด้านซ้ายมีดอกบัวเกิดเต็มฝ่ามือข้างขวามีลักษณะเหมือนพระจันทร์เพราะนางจับหม้อข้าวด้วยมือซ้ายจับทัพพีด้วยมือขวาแล้วถวายพัดจนเต็มบาตรของภิกษุสงฆ์และถือธรรมกลกกองน้ำถวายแด่ภิกษุสงฆ์ผู้ไปมาเพราะฉะนั้นที่ฝ่าเท้าขวาจึงมีลักษณะของพระจันทร์ที่ฝ่าเท้าซ้ายมีดอกบัวปรากฏด้วยเหตุนี้พวกญาติจึงตั้งชื่อให้นางว่าจันทปทุมมาผู้มีลักษณะเหมือนพระจันทร์และดอกบัวบุตรชายเศรษฐีอาบน้ำสระผมแล้วนำถุงกหาปณะ1,000กล่าวว่าผู้ต้องการกหาปณะทั้งหลายก็จงมาแล้วให้แก่ผู้มาขอจนครบทุกคนกหาปณะ1,000ก็ยังมีอยู่ในถุงนั้นลูกสะใภ้ของเศรษฐีประดับด้วยเครื่องแต่งกายแล้วถือกระบุงข้าวเปลือกมานั่งลงที่กลางแจ้งแล้วประกาศว่าผู้ใดต้องการพัดทำจากพืชก็จงมาแล้วได้ให้จนเต็มภาชนะแก่ผู้ที่เข้ามาขอข้าวเปลือกก็ยังปรากฏอยู่เต็มกระบุงอยู่นั่นเองนายปุณณะผู้เป็นทาสรับใช้ตกแต่งกายแล้วเทียมโคทั้งหลายที่แอกทองคำด้วยเชือกทองคำถือด้ามประตักทองคำนำของหอมเจิมที่โคทั้งหลายแล้วสวมปลอกทองคำที่เขาโคทั้งหลายแล้วเดินไปท้องนาลงมือไถนาก็เกิดรอย7 รอยดังที่ตั้งความปรารถนาไว้เศรษฐีและครอบครัวมีอานุภาพมากอย่างนี้วันหนึ่งเศรษฐีได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าจักเสด็จมาจึงคิดทำการรับเสด็จแต่งกายแล้วเดินไปพบพวกเดรัจฉีในระหว่างทางพวกเดรัจฉีร้องห้ามว่าข้าบดีท่านเป็นกิริยาวาทะคือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วมีผลเหตุใดจะไปสู่สำนักพระสมณโคดมผู้เป็นอากิริยวาทะผู้ไม่เชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วมีผลเ
เศรษฐีฟังแล้วไม่ได้เชื่อถ้อยคำของคนเหล่านั้น เข้าไปถวายบังคมที่ชาติยาวัน แล้วนั่งลงพระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่เมื่อจบเทศนาเศรษฐีบรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันแล้วกราบทูลเรื่องที่พบพวกเดรัจฉีให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าตรัสว่าข้าฤหบดีขึ้นชื่อว่าสัตว์เหล่านี้ย่อมไม่เห็นโทษของตนแม้จะมากแต่ชอบโปรยโทษของคนเหล่าอื่นแม้จะไม่มีอยู่ให้มีราวกับคนโปรยแกบลงในที่นั้นๆฉะนั้นแล้วตรัสพระคาถาว่าโทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายโทษของตนเห็นได้ยากเพราะว่าบุคคลชอบโปรยโทษของคนอื่นเหมือนคนโปรยแกบแต่ว่าย่อมปกปิดโทษของตนเหมือนพรานนกปกปิดตัวเองด้วยเครื่องปกปิดฉันนั้น